สวัสดีครับ EP นี้เราจะมาคุยกันในเรื่อง10เทคนิคที่ทำให้คุณเป็นคนที่กล้าตัดสินใจนะครับเป็นเรื่องปกติที่คนจำนวนมากกลัวในการตัดสินใจแล้วก็อาจจะโยนภาระหน้าที่ในการตัดสินใจให้กับคนอื่นแม้ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับตัวพวกเขาเองก็ตามนะครับพวกเราหลายคนก็มักจะสงสัยในความสามารถของเราในการเลือกอย่างชาญฉลาดและก็ถูกต้องนะครับบางคนก็สงสัยว่าอะไรแยกคนที่ไม่กล้าตัดสินใจหรือว่าคนที่ตัดสินใจอะไรก็ไม่ดีไปแทบทุกเรื่องออกจากคนที่ดูเหมือนจะตัดสินใจอะไรได้ง่ายๆและก็ได้ผลดีเสมอนะครับในเอพิโซดนี้เราจะคุยกันเรื่องเกี่ยวกับศิลปะอันละเอียดอ่อนของการตัดสินใจนะครับเรามาฟังเทคนิคและก็กรอบความคิดที่เสริมพลังให้กับคนที่มักจะตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาดเปลี่ยนความสงสัยให้เป็นความมั่นใจแล้วก็เปลี่ยนความลังเลให้เป็นการลงมือทำนะครับทั้งหมดก็จะมี10ข้อดังนี้นะครับข้อ 1. ไม่มีคำถามใดที่แสดงว่าใครโง่เขลาหากคุณไม่รู้ก็ให้ถามคุณจะดูเป็นคนโง่มากกว่าเสียอีกที่แซงทำเป็นรู้ในสิ่งที่คุณไม่รู้สิ่งสำคัญในการพัฒนาความสามารถในการตัดสินใจก็คือการเต็มใจที่จะถามคำถามและยอมรับว่าคุณไม่รู้เมื่อคุณไม่รู้อะไรบางอย่างความกลัวที่จะดูเหมือนไม่มีความรู้ก็เลยต้องทำเป็นรู้ทุกเรื่องเอาไว้ก่อนนั้นมักจะขัดขวางผู้คนจำนวนมากจากการหาข้อมูลที่อาจจะมีความสำคัญต่อการตัดสินใจอย่างมีข้อมูลครบถ้วนนะครับในความเป็นจริงแล้วการถามคำถามเป็นสัญญาณของความฉลาดและความอยากรู้อยากเห็นนะครับมันแสดงให้เห็นถึงความเปิดกว้างต่อการเรียนรู้และก็ความมุ่งมั่นในการทำความเข้าใจทุกแง่มุมของสถานการณ์ก่อนที่จะตัดสินใจถ้าคุณเข้าใจคุณค่าของการถามคำถามเพื่อให้ได้ความรู้คุณไม่เพียงแต่ได้รับข้อมูลที่มากขึ้นแล้วก็มีค่าเท่านั้นนะครับแต่มันยังเป็นโมเดลวัฒนธรรมแห่งการเรียนรู้ที่ดีและการเติบโตที่สามารถนำไปสู่การตัดสินใจที่ดีขึ้นสำหรับตัวคุณเองและก็คนรอบข้างอีกด้วยนะครับข้อ 2. การเชื่อฝังหัวว่าทุกอย่างจะต้องสมบูรณ์แบบและการยึดมาตรฐานที่สูงเกินความเป็นไปได้ในชีวิตจริงจะทำให้คุณทุกข์ทรมานเวลาจะตัดสินใจแต่ละครั้งนะครับความสมบูรณ์แบบแล้วก็มาตรฐานที่สูงเกินจริงนั้นอาจจะเป็นอุปสรรคสำคัญในการตัดสินใจนะครับการตั้งมาตรฐานที่สูงจนตัวเองไม่สามารถที่จะทำได้มันสามารถนำไปสู่ความไม่แน่ใจความวิตกกังวลและความรู้สึกล้มเหลวในเวลาต่อมานะครับวิธีคิดแบบยึดติดว่าทุกอย่างจะต้องสมบูรณ์แบบแล้วก็ดีเลิศในระดับอุดมคติสามารถทำให้มีตัวเลือกเยอะมากแล้วก็ทุกตัวเลือกมีความสำคัญมันนำไปสู่การเสียเวลาวิเคราะห์มากเกินไปหรือไม่ก็ไม่กล้าตัดสินใจทำอะไรสักอย่างเลยนะครับด้วยการรู้เข้าใจและก็ยอมรับข้อจำกัดและความไม่สมบูรณ์แบบของเรานะครับเราจึงสามารถตัดสินใจได้ด้วยกรอบความคิดที่อยู่บนพื้นฐานของความจริงแล้วก็ดีต่อชีวิตของเรามากขึ้นมันคือการทำความเข้าใจว่าความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้และการเติบโตและไม่ใช่ทุกการตัดสินใจจะสมบูรณ์แบบแม้คนที่เคยตัดสินใจเรื่องสำคัญระดับโลกก็เคยตัดสินใจอะไรบางอย่างผิดพลาดมาก่อนทั้งนั้นนะครับการยอมรับสิ่งนี้มันสามารถนำไปสู่การตัดสินใจที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นและมีความเครียดน้อยลงนะครับเพราะว่ามันช่วยให้เกิดแนวทางที่ยืดหยุ่นแล้วก็ให้อภัยตัวเองมากขึ้นทั้งในขั้นตอนการตัดสินใจและเมื่อผลลัพธ์ในการตัดสินใจนั้นออกมาแล้วนะครับข้อ 3. คุณต้องรู้ว่าคุณเป็นใครอย่าตัดสินใจอะไรเพียงแค่เพราะเห็นคนอื่นทำแล้วมันดีสำหรับพวกเขามันอาจจะไม่ดีสำหรับคุณก็ได้ลองหลายๆสิ่งที่คุณทำได้แล้วก็สังเกตดูว่าอะไรแบบไหนที่ให้ผลดีกว่าสำหรับคุณการรู้และเข้าใจตัวเองเป็นสิ่งสำคัญในการฝึกฝนทักษะการตัดสินใจนะครับการทำความเข้าใจในสิ่งที่คุณยึดถือหรือว่าค่านิยมนะครับจุดแข็งของคุณจุดอ่อนของคุณและความชอบที่แท้จริงของตัวเองมันจะเป็นกุญแจสำคัญในการตัดสินใจที่เหมาะสมกับคุณเป็นเรื่องปกติที่เราจะมองคนอื่นเพื่อหาแรงบันดาลใจหรือว่าหาคำแนะนำนะครับแต่การทำตามเส้นทางหรือว่าวิธีของคนอื่นอย่างสุ่ม4สุ่ม5อาจจะนำไปสู่ทางเลือกที่ไม่เข้ากับตัวตนที่แท้จริงของคุณได้นะครับให้ทดลองด้วยวิธีการต่างๆหลายแบบหลายวิธีแล้วสังเกตผลลัพธ์จะช่วยให้คุณเข้าใจว่าอะไรได้ผลสำหรับคุณอย่างแท้จริงกระบวนการลองผิดลองถูกนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณค้นพบตัวเองเท่านั้นแต่ว่ายังสร้างความมั่นใจในความสามารถของคุณในการตัดสินใจที่ไปกันได้กับเป้าหมายแล้วก็ค่านิยมส่วนตัวของคุณอีกด้วยนะครับข้อ 4. ต้องใช้ความกล้าอย่างมากในการชี้ให้เห็นจุดอ่อนและพฤติกรรมที่เป็นพิษของคุณเองจงไตร่ตรองให้รอบคอบนะครับการตัดสินใจที่ดีต้องใช้ความกล้าหาญในการประเมินและแก้ไขจุดอ่อนและพฤติกรรมที่เป็นพิษของตัวคุณเองอย่างตรงไปตรงมานะครับการไตร่ตรองนั้นเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในขั้นตอนนี้ด้วยการตรวจสอบสิ่งที่คุณทำทบทวนดูปฏิกิริยาของตัวคุณเองที่คุณมักจะแสดงออกแล้วก็ตรวจสอบแรงจูงใจของคุณเป็นประจำว่าคุณทำสิ่งนี้เพราะอะไรคุณทำสิ่งนั้นเพราะอะไร
คุณจะได้ข้อมูลเชิงลึกที่มีค่าในทุกด้านที่บอกคุณว่าคุณเองอาจจะทำลายความสามารถในการตัดสินใจของคุณเองการรู้และเข้าใจถึงรูปแบบเหล่านี้เป็นก้าวแรกในการเปลี่ยนแปลงการรู้และเข้าใจในตัวเองนี้สามารถนำไปสู่การตัดสินใจที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นเมื่อคุณมีความพร้อมที่จะหลีกเลี่ยงอคติแบบที่เข้าข้างตัวเองนะครับเอาชนะอุปสรรคและเลือกการกระทำที่สอดคล้องกับตัวตนที่ดีที่สุดของคุณมากขึ้นมันเป็นกระบวนการที่ยากและก็ท้าทายแต่ว่าความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับข้อบกพร่องของตัวเองนั้นสามารถที่จะปรับปรุงคุณภาพการตัดสินใจของคุณได้เป็นอย่างมากนะครับข้อ5แค่อ่านตำราหรือว่าคู่มือเพียงอย่างเดียวไม่ทำให้อะไรสำเร็จได้อย่างดีเลิศนะครับคุณต้องเป็นคนรวบรวมข้อมูลจากทุกด้านจึงจะถูกต้องการทำตามความรู้ที่รวบรวมมาได้คือความก้าวหน้าอย่างแท้จริงนะครับแม้ว่าการได้รับความรู้จากการเรียนหรือว่าการอ่านนั้นจะเป็นเรื่องที่สำคัญแต่ว่าการนำความรู้ไปใช้ก็ถือเป็นความก้าวหน้าอย่างแท้จริงนะครับความสามารถในการตัดสินใจมักจะไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ได้รับการฝึกฝนจากการเรียนรู้ทฤษฎีหรือว่าแนวคิดต่างๆเท่านั้นนะครับแต่มันยังเกิดจากการนำไปปฏิบัติจริงด้วยซึ่งหมายถึงการนำข้อมูลที่คุณรวบรวมได้จากหนังสือจากคู่มือจากตำราแล้วก็จากแหล่งข้อมูลอื่นๆมาใช้เพื่อตัดสินใจในสถานการณ์จริงนะครับการทำแบบนี้จะช่วยให้คุณเรียนและผสมผสานความเข้าใจเรียนรู้จากทั้งความสำเร็จและความล้มเหลวและก็สร้างความรู้ใหม่ของคุณเองที่เกิดจากประสบการณ์มันเป็นจุดบรรจบกันของภาคทฤษฎีและก็ภาคปฏิบัตินะครับการเรียนรู้และความก้าวหน้าที่แท้จริงจะเกิดขึ้นในขั้นตอนนี้ด้วยการก้าวไปไกลกว่าการเรียนไปสู่การนำความรู้มาใช้งานจริงคุณจะเปลี่ยนความรู้ให้เป็นประสบการณ์ที่มีค่าซึ่งมันเป็นรากฐานสำคัญในการตัดสินใจที่ได้ผลอย่างดีเยี่ยมนะครับข้อ6คุณสามารถเรียนรู้ได้จากทุกสิ่งอย่างแน่นอนและเรียนรู้จากใครก็ได้หากคุณยอมให้ตัวเองเรียนรู้ไม่มีคำว่าสายเกินไปที่จะทำการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่มีความหมายกับชีวิตของคุณนะครับการเรียนรู้ตลอดชีวิตเป็นองค์ประกอบสำคัญในการปรับปรุงทักษะความสามารถในการตัดสินใจนะครับคนทุกคนและทุกสถานการณ์แม้จะดูเผินๆไม่สำคัญเพียงใดก็ตามแต่ก็เป็นบทเรียนที่มีศักยภาพทั้งสิ้นนะครับทัศนคติแบบนี้ทำให้คุณมีความเปิดใจกว้างและก็ปรับตัวได้ดีซึ่งมันเป็นคุณลักษณะที่สำคัญสำหรับการตัดสินใจที่มีประสิทธิภาพนะครับมันคือการรู้และเข้าใจว่าภูมิปัญญานั้นไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแต่ด้วยวิธีการเดิมๆจากคนเดิมๆหรือว่ารูปแบบเดิมๆเท่านั้นด้วยการเปิดรับการเรียนรู้จากประสบการณ์และก็เรียนรู้จากผู้คนที่หลากหลายคุณก็จะเปิดมุมมองของคุณให้กว้างขึ้นมันมีคุณค่าอย่างยิ่งในการตัดสินใจอย่างรอบด้านให้ได้ผลดีนะครับนอกจากนี้การเข้าใจว่าไม่เคยสายเกินไปที่จะทำการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่มีความหมายในชีวิตของคุณช่วยให้คุณสามารถทบทวนและแก้ไขการตัดสินใจในอดีตได้สร้างกรอบความคิดแบบเติบโตซึ่งจำเป็นสำหรับการพัฒนาส่วนตัวและก็ทางการงานอาชีพนะครับข้อ7การหาและได้ที่ปรึกษาที่ดีจะช่วยคุณประหยัดเวลาหลายปีในการทำงานและก็ย่นระยะเวลาสู่ความก้าวหน้าของคุณได้นะครับหากคุณต้องการไปในเส้นทางไหนและมีใครเคยเดินไปตามเส้นทางนั้นมาแล้วและพวกเขาทำได้สำเร็จจงค้นหาพวกเขาให้พบพวกเขาคือมนต์วิเศษแห่งความก้าวหน้าของคุณนะครับคำแนะนำของพี่เลี้ยงที่ใช่สามารถเร่งพัฒนาทักษะการตัดสินใจได้เป็นอย่างมากนะครับคนให้คำปรึกษาที่ได้เดินไปสำเร็จหรือว่าสุดบนเส้นทางที่คล้ายกับเส้นทางที่คุณต้องการจะไปคือคนที่คุณจะต้องติดตามเพราะว่าพวกเขาสามารถให้ข้อมูลเชิงลึกคำแนะนำที่เอาไปทำได้จริงและก็เรื่องราวเตือนใจอันล้ำค่าจากประสบการณ์จริงของพวกเขาได้นะครับความสัมพันธ์นี้สามารถช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดที่คุณไม่จำเป็นต้องทำและก็เรียนรู้วิธีที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพและก็ทำให้สำเร็จได้จริงการมองหาที่ปรึกษาหมายถึงการมองหาคนที่มีประสบการณ์และก็มีสติปัญญาที่สอดคล้องกับเป้าหมายของคุณอย่างจริงจังนะครับมุมมองของพวกเขาสามารถให้ความกระจ่างชัดถึงแง่มุมต่างๆของการตัดสินใจที่คุณอาจจะคาดไม่ถึงช่วยให้คุณสามารถตัดสินใจได้อย่างมีข้อมูลที่ยอดเยี่ยมมากขึ้นและก็ประหยัดเวลาหลายปีในการลองผิดลองถูกนะครับไม่ว่าคุณจะเลือกงานหรือว่าอาชีพอะไรจงหาคนคนนั้นให้พบแล้วพาตัวเองไปให้พวกเขายอมรับเป็นพี่เลี้ยงของคุณในทางใดทางหนึ่งคุณจะประหยัดเวลาชีวิตได้เป็น10ปีบนเส้นทางสู่ความสำเร็จนะครับข้อ8อย่าซับซ้อนจนเกินไปไม่ว่าจะเป็นแผนธุรกิจหรือแผนการออกกำลังกายจงทำให้เรียบง่ายความเรียบง่ายเป็นหลักการที่ทรงพลังในการตัดสินใจการตัดสินใจที่ซับซ้อนมากจนเกินไปใช้ตัวแปรหรือว่าการพิจารณามากเกินไปอาจจะทำให้เกิดความสับสนความไม่แน่ใจและก็ผลลัพธ์ที่ไม่มีประสิทธิภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจเรื่องเป้าหมายส่วนตัวหรือว่างานประจำวันนะครับวิธีการที่ตรงไปตรงมามักจะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าการทำให้แผนการและก็การตัดสินใจนั้นเรียบง่าย
ช่วยรักษาการเน้นไปที่จุดประสงค์หลักและก็ทำให้เราบอกแล้วก็วัดความคืบหน้าได้ง่ายขึ้นนะครับวิธีการนี้ยังช่วยให้สื่อสารถึงสิ่งที่คุณได้วางแผนเอาไว้ให้คนอื่นเข้าใจได้ง่ายขึ้นแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากพวกเขาได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับด้วยการกำจัดความซับซ้อนที่ไม่จำเป็นออกไปคุณสามารถมุ่งความสนใจไปที่สิ่งที่สำคัญอย่างแท้จริงแล้วก็ตัดสินใจได้อย่างชัดเจนทำได้ควบคุมและจัดการได้นะครับข้อ 9 การปฏิบัติต่อทุกคนอย่างเท่าเทียมกันจะช่วยให้คุณลดความยุ่งยากได้มากการอ่อนน้อมถ่อมตนและใจดีมันไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับความเสมอภาคความอ่อนน้อมถ่อมตนและความเมตตาเป็นคุณธรรมที่สำคัญที่ส่งผลเชิงบวกต่อการตัดสินใจนะครับการปฏิบัติต่อทุกคนอย่างเท่าเทียมกันจะสร้างสภาพแวดล้อมที่ยุติธรรมและให้ความเคารพซึ่งมันสามารถนำไปสู่การตัดสินใจที่คุณจะได้รับความร่วมมือแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นวิธีนี้จะช่วยลดความขัดแย้งและความเข้าใจผิดช่วยประหยัดเวลาและพลังงานที่คุณอาจจะต้องใช้ไปในการจัดการปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งหวาดระแวงหรือว่าเข้าใจกันผิดระหว่างคนแต่ละคนรอบตัวคุณการมีความอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็มีน้ำใจมันสามารถที่จะเพิ่มความสามารถในการรับฟังคนอื่นและได้มุมมองที่หลากหลายมาพิจารณาซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการตัดสินใจอย่างรอบด้านนะครับคุณสมบัติเหล่านี้ช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นแล้วก็อิงจากความไว้ใจมันมีคุณค่าทั้งในด้านส่วนตัวแล้วก็ในด้านงานอาชีพแล้วก็ช่วยให้กระบวนการตัดสินใจมีความกลมกลืนแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับข้อ 10อย่าจริงจังกับชีวิตมากเกินไปโลกนี้อยู่มาก่อนคุณและก็จะอยู่อีกนานหลังจากที่คุณจากไปจงใช้เวลาคิดและชั่งน้ำหนักตัวเลือกที่คุณมีแล้วตัดสินใจเลือกสักอย่างจากนั้นก็ทำตามที่ตัดสินใจโดยไม่ลังเลนะครับการเปิดใจรับแนวทางการใช้ชีวิตในฐานะคนคนหนึ่งจะช่วยเพิ่มความสามารถในการตัดสินใจได้เป็นอย่างมากนะครับการรู้และเข้าใจว่าโลกกว้างใหญ่และก็ยั่งยืนเกินกว่าการมีชีวิตอยู่ของคนคนหนึ่งทำให้เกิดมุมมองที่กว้างขึ้นมันมีประโยชน์สำหรับการไตร่ตรองอย่างรอบคอบนะครับมุมมองแบบนี้ช่วยให้เราตั้งสติได้ไม่มองปัญหาของเราเป็นปัญหายากที่สุดในโลกที่จะแก้ไม่ได้ทำให้เราสงบลงและก็ประเมินสถานการณ์อย่างใจเย็นและชั่งน้ำหนักทางเลือกที่เรามีอยู่ไม่ต้องกดดันตัวเองโดยไม่จำเป็นการทำความเข้าใจธรรมชาติของปัญหาว่ามันเกิดขึ้นชั่วคราวแล้วมันก็จะหายไปจะช่วยให้เราตัดสินใจที่ไม่เพียงแต่เป็นประโยชน์ในระยะสั้นเท่านั้นแต่ว่ายังมีความหมายในเรื่องที่ยิ่งใหญ่กว่าด้วยด้วยการไม่จริงจังกับชีวิตมากเกินไปจนเคร่งเครียดเราจะให้อิสระแก่ตัวเองในการคิดอย่างชัดเจนวิเคราะห์ทางเลือกต่างๆและตัดสินใจทำทันทีภายหลังจากการตัดสินใจนะครับนั่นคือเนื้อหาทั้งหมดของ10เทคนิคในการตัดสินใจให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และคุณชอบสามารถที่จะให้กำลังใจช่อง Unlimited Mindset ได้ด้วยการกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดแชร์ไปให้กับคนที่คุณรักและหวังดีรวมทั้งคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ